ในวิดีโอชุดนี้นะครับเรายังคงอยู่กับการหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีของคูเดอร์ริชาร์ดสันนะครับแต่ว่าเราจะมาคำนวณในส่วนที่มันเป็น KR21 นะครับดูว่ามันจะมีความแตกต่างจาก KR20 อย่างไรนะครับก่อนอื่นทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับความเชื่อมั่นนะครับจำให้ขึ้นใจเลยว่าความเชื่อมั่นเนี่ยเราถือว่าเป็นความคงเส้นคงวาของการวัดโดยที่เมื่อเรานำเครื่องมือไปวัดกี่ครั้งนะครับเครื่องมือคำตอบที่ได้จากการนำเครื่องมือไปวัดเหล่านี้จะต้องมีค่าเท่ากันเสมอหรือใกล้เคียงกันทุกครั้งนะครับมันจะเป็นการบ่งบอกว่าเครื่องมือของเรามีค่าความเชื่อมั่นที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นเราก็คาดหวังว่าเครื่องมือเราจะมีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับคูเดอร์ริชาร์ดสันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือที่มีลักษณะเป็นการตอบถูกให้1ตอบผิดให้0นะครับก็คล้ายคลึงกับ KR20 นะครับแต่มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงก็คือตรงที่KR21 เนี่ยนะครับผลที่ได้จะมีค่าต่ำกว่า KR20 นะครับด้วยเหตุผลว่าส่วนหนึ่งของข้อกำหนดเงื่อนไขของแบบทดสอบที่จะหาค่า KR21 นี้ก็คือระดับความยากง่ายของแต่ละข้อเนี่ยต้องไม่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยากเหมือนกันกับการที่จะใช้ข้อสอบที่มีลักษณะที่ความแตกต่างกันในแต่ละข้อเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับเพราะว่าค่าความยากง่ายเวลาที่เราจะคำนวณซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปเนี่ยนะครับว่าแบบทดสอบที่ดีมันก็ควรจะต้องกระจายอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะมีค่าความยากง่ายเท่ากันเสมอในทุกๆข้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ประเมินหรือครูผู้สอนนะครับหรือตัวนักวิจัยเองว่าจะใช้เครื่องมือแบบไหนนะครับเวลาที่เราพูดถึง KR21 เนี่ยนะครับสูตรก็จะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าถ้าในมุมผมจะรู้สึกว่า KR21 เนี่ยจะหาค่าได้ง่ายกว่านะครับสูตรในการคำนวณก็จะดูไม่ได้ซับซ้อนมากเหมือน KR20 นะครับดูสูตรตามหน้าจอที่ขึ้นนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า KR20 เนี่ยในตัวแรกจะคล้ายคลึงกับ KR20 นะครับ KR21ส่วนแรกเนี่ยจะคล้ายคลึงกับ KR20 ก็คือ K หารด้วย K ลบ1ซึ่ง K ก็หมายถึงจำนวนข้อสอบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหาข้อสอบมีกี่ข้อนะครับส่วนตัวหารก็ต้องเอามาลบ1ออกไปนะครับส่วนที่ต่างก็คือส่วนที่2นี่แหละที่ KR20 กับ21จะต่างกันนะครับจะให้ความสำคัญที่ค่าเฉลี่ยนะครับของคะแนนรวมของทุกคนนะครับว่าตกลงแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะใช้ x bar นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับส่วน st กำลัง2ยังคงเหมือนเดิมก็คือค่าความแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสูตรภาพรวมของ KR21 นะครับดูจะไม่ได้ซ้ำซ้อนเหมือน KR20 นะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับสมมุติว่าเรามีการเอาไป try out เหมือนเดิมกับนักเรียน30คนนะครับผมขอยกตัวอย่างตัวผลนะครับที่ใช้กับการหาค่า KR20 นะครับเพื่อว่าเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นว่าค่าที่ได้มันแตกต่างมันมากหรือมันน้อยกว่า KR21 นะครับใช้ข้อสอบชุดเดียวกันเลยไป try out มานะครับสมมุติว่าเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราจะคำนวณหาค่าโดยใช้ Excel เหมือนเดิมนะครับ Excel ช่วยเราได้ย้ำว่า Excel ช่วยเราได้ดีมากนะครับเราคุ้นเคยกับ Excel ที่สุดและกับโปรแกรมทุกโปรแกรมที่จะใช้ในการคำนวณนะครับดีกว่าเครื่องคิดเลขครับเครื่องคิดเลขอาจจะมีกดพลาดกดผิดนะครับคำนวณผิดได้บ้างนะครับแต่ตัว Excel เนี่ยนะครับมันถูกต้องนะครับในมุมของผมรู้สึกว่าผมถนัดมากกว่านะครับลองดูเนาะหัวเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องหาต่อไปนี้เมื่อดูจากสูตร KR21 นะครับที่ต้องหาเป็นข้อมูลพื้นฐานเลยก็คือผลรวมก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องหาค่าเฉลี่ยเราต้องหาความแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นรวมของแต่ละคนก่อนครับรวมของแต่ละคนเหมือนเดิมครับก็คือใช้สูตรซัมนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปที่ฟังก์ชันเดี๋ยวเราลองใช้สูตรที่เป็นออโต้ซัมที่อยู่ข้างนอกบ้างนะครับว่าจะหาได้สอดคล้องเหมือนกับในสูตรในฟังก์ชันหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยในมุมซัมเนี่ยในมุมของออโต้ซัมเนี่ยนะครับมันสะดวกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าเขาหยิบเซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนมาคำนวณให้เรานะครับทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเซลล์ที่เราต้องใช้คือ B2 ใช่ไหมครับแต่เขาเริ่มที่
ที่ A2 นะครับซึ่งเราก็ต้องปรับตอนนี้มันก็ทำให้เราเห็นทั้งตัวอักษรแล้วก็ตัวที่เขาไฮไลท์ให้เรานะครับอันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับถ้าใช้ตัวออโต้ซัมนะครับอยากรู้ผลข้อที่1ได้เท่าไหร่นะครับคนที่1ทำได้20คะแนนนะครับก็แปลว่าทำได้เต็มทุกข้อนะเพราะเรามีข้อสอบอยู่20ข้อนะครับทบทวนเผื่อใครลืมการเข้าไปใช้ในฟังก์ชันนะครับข้อ2เราจะใช้สูตรของการหาซัมจากฟังก์ชันนะครับเห็นไหมครับความแตกต่างคือจะมีป๊อปอัพขึ้นมามีกล่องข้อความขึ้นมาแต่ว่าไม่มีไฮไลท์เหมือนการใช้ออโต้ซัมนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของออโต้ซัมอย่าลืมเนาะเราจะใช้ที่ B3 นะครับ B3 นะเพราะฉะนั้นตรวจสอบตอนนี้ A ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องเป็น B3 นะครับ B3 จนถึง U3 นะครับEnter เราก็จะได้คำตอบออกมานะครับแสดงว่าทำผิด4ข้อนะถึงได้16คะแนนตรวจสอบหน่อยดีไหมครับมีผิด1ผิด2ผิด3ผิด416ถูกต้องแล้วนะครับที่เหลืออีก28คนcopy สูตรเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาเราจะ copy สูตรได้เลยลากยาวจนไปถึงคนที่30นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ของแต่ละคนว่าได้คะแนนรวมเท่าไหร่สิ่งที่เราต้องมาหาต่อมาคือค่าเฉลี่ยครับผมก็เอาคะแนนของแต่ละคนมาเฉลี่ยดูว่าตกลงแล้วมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับค่าเฉลี่ยไม่ยากใช่ไหมครับจำได้เนาะเวลาการหาค่าเฉลี่ยก็คือเราเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับ insert function นะครับเราพิมพ์หรือเราหาข้อมูลโดยส่วนใหญ่แล้วการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเป็นสูตรที่ใช้กันบ่อยมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะขึ้นมาอยู่ตรงกรอบให้เราเลือกโดยอัตโนมัติโดยง่ายๆนะครับจะอยู่ที่ select function เนี่ยนะครับโผล่หรือโชว์ให้เราเห็นอยู่และนะครับเราก็แค่คลิกเข้าไป average นะครับก็คือค่าเฉลี่ยโอเคนะครับเราจะเริ่มที่V2 ใช่ไหมเอ่ยV เราจะเริ่มที่ V2 นะครับจนถึง V เท่าไหร่ V ที่31นะครับเราหาค่าเฉลี่ยตรวจสอบทุกครั้งนะครับเวลากล่องข้อความขึ้นมานะครับว่าเราหาถูกต้องหรือเปล่าโอเคแล้วเราถูกต้องแล้วนะครับข้อมูลถูกต้องกดได้เลยครับผมตกลงค่าเฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 11.07 นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนเต็ม20นะครับเฉลี่ยแล้ว30คนเนี่ยได้ 11.07 โอเคนะครับค่าต่อมาที่เราต้องหาก็คือความแปรปรวนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปทบทวนตัว st กำลัง2คือความแปรปรวนของคะแนนรวมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าความแปรปรวนของคะแนนรวมได้นะครับจำได้ไหมครับเหมือนคราวที่แล้วในการหาค่า kr 20แล้วก็หาค่าความแปรปรวนของคะแนนรวมเช่นกันวิธีการหาเหมือนเดิมครับผมเราเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับเราเข้าไปที่ฟังก์ชันเนาะเราเลือกที่สูตรได้เลยครับจำสูตรได้ไหมเอ่ยนะครับไปที่ความแปรปรวนคือ variance นะครับเพราะฉะนั้นตัวอักษรก็คือ var.s โอเคเราคลิกได้เลยนะครับลองดูครับว่าเราจะได้ค่าออกมาเท่าไหร่นะครับตรวจสอบหน่อยเนาะเราจะหาจากค่าไหนต้องพึงระวังนะอันนี้พอมันอยู่ในการคำนวณอันใหม่เนี่ยนะครับผมไม่ได้เอาตัวความแปรปรวนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับคะแนนรวมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความแตกต่างออกมาได้มันต้องพึงระวังนิดนึงนะครับอันนี้เราตรวจสอบว่าเราจะใช้ค่าไหนคำนวณถึงค่าไหนก็คือ v 2ถึง v 31อันนี้ต้องเปลี่ยนเนาะ v 2นะครับ v 2ถึงก็จะใช้เป็นโคลอนเนาะเซมิโคลอนโคลอนนะครับอันนี้เรียกโคลอนนะถึง v 31นะครับจุดเนี่ยนะครับ31ลองดูสิครับว่าได้ค่าเท่าไหร่29.17 เดี๋ยวเราจะใช้ 2 ค่านี้แทนเข้าไปในสูตรนะครับแต่ว่าในการคำนวณหาค่า kr 21นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในวิดีโอชุดต่อไปนะครับผม